ฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้เราก็มานั่งกันอยู่ที่สวนมันเป็นบริเวณที่คาเฟ่นี้เขาให้เรามานั่งได้เราก็เลยมานั่งนั่นแหละค่ะเป็นร้านที่ชื่อว่า Bread and Meat แล้วแต่เซนเบเน่นี่มันคืออะไรอ่ะคือโบสถ์เซนเบเน่ใช่คือเมนูอะไรนะที่พี่สั่งอันนี้คือเมนูพูทีนมันเป็นเหมือนแบบชิปส์ของแคนาดาอ๋อน่ากินมากเลยพูทีนแล้วมันก็จะมีอะไรเนี่ยมันอะไรเคิร์ดสักอย่างมันคงจะเห็นอยู่พี่ลองชิมดิมันเหมือนเต้าหู้อะไรสักอย่างอะมีความซับซ้อนอร่อยไหมแล้วมันคือชิ้นหมู อ๋ออยู่ข้างบนนี่นะมันเหมือนเป็นหมูกรอบเลยอ่ะเราชอบหมูกรอบมากเต้าหู้มันต้องอันนี้ป่ะใช่อร่อยตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เอมนะคะ พี่เอมทำ PhD ที่ไหนคะอ๋อทำที่นี่ ก็คือ U of Cambridge ทำเกี่ยวกับอะไร คือตอนนี้อยู่ Department of Plant Science แต่ว่าเรื่องที่ทำออกแนว computational biology คือเหมือนแบบเดี๋ยวนี้มัน cross discipline กันหมดเนาะก็เราก็ทำตัววิชาคือ computational biology แต่ว่าอยู่สังกัดพืชแล้วพี่ทำอะไรแบบใช้คอมพิวเตอร์ทำอะไรกับพืชไม่รู้เคยได้ยิน pathway CAM ไหมแต่ว่าเคยพืชปกติมันมีพืชแบบพืชทั่วไปมันจะทำสังเคราะห์แสงตอนกลางวันใช่ป่ะแต่ว่าพืช CAM อ่ะมันเหมือนแบ่งบางกระบวนการมาทำตอนกลางคืนแทนทั้งที่มันก็เป็นกระบวนการเดียวกันแล้วก็การที่มันเปลี่ยนtiming กลางวันเป็นกลางคืนอะคือคนยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นตัวที่ควบคุมให้มันเกิดการ shift timing คือเหมือนแบบรู้คร่าวๆว่าโอเคโปรตีนตัวนี้ต้อง active เวลากลางคืนนะ pathway นี้มันถึงจะ active ถูกเวลาแต่ว่ากระบวนการควบคุมในเชิงแบบ gene expression อย่างเงี้ยไม่รู้ว่ายีนไหนถูก transcription factor ตัวไหนมาเปิดเมื่อไหร่หรือเพราะอะไรทีนี้มันก็เลยมีคำถามคือคำถามนี้มันอยู่มาตลอดในวงการพืช CAM แล้วอาจารย์เราก็อยู่ในวงการนี้แต่ว่าเราชอบเชิง computational ทีนี้พอคุยกับอาจารย์ก็เลยมาตกที่ว่าแบบโอเคงั้นใช้ computational method ลองตอบคำถามนี้ดูบ้างมันนั้นทำยังไงอะคะแต่ว่าไม่หมายถึงคร่าวๆใช่ไหมมันมีหลายบทแต่ว่าบทที่ตอนนี้เรากำลังทำอยู่มันใช้สิ่งที่เรียกว่า gene regulatory network inference คือเหมือนเอาเริ่มจาก transcriptome data profile 24 ชั่วโมงอะเริ่มจากอันนั้นตั้งต้นก่อนแล้วก็เอาโมเดลอันหนึ่งที่เรียกว่า dynamic Gini tree อันนี้คือคนอื่นสร้างอัลกอริทึมนี้มาก่อนแล้วเราก็เอามา apply กับ data นั้นคือสิ่งที่อัลกอริทึมนี้ทำอะคือมันพยายามจะ infer เมื่อกี้เราใช้คำว่า gene regulatory network inference คือมันพยายาม infer ว่ายีนตัวไหนควบคุมตัวไหนเหมือนโดยการแบบสร้างโมเดลมาเรื่อยๆว่าถ้าเกิดยีน A คุมยีน B ผลลัพธ์เป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วมันก็จับทุกคอมบิเนชันในทั้งเน็ตเวิร์กซึ่งมีประมาณแบบ 40,000 ยีนพอใช้คอมพิวเตอร์มันก็น่าจะแบบช่วยได้เยอะคือถ้าใช้คนมันไม่น่าจะทำได้40,000 ยีนนั่งทำด้วยมือคือน่าจะแบบต้องหลายเจนอยู่หลายเจนก็คือแบบเกิดแล้วตายใหม่ไม่รู้กี่รอบถึงจะได้แล้วพอมันเป็นคอมพิวเตอร์อย่างนี้มันสามารถทำได้เร็วแค่ไหนเพราะมันก็เยอะอยู่ตอนเรารันวันครึ่งแต่วันครึ่งคือแค่ construct model แล้วก็เสร็จแล้วเหมือนมันจะแบบโอเคพอมัน construct model เสร็จมันก็จะมีการคำนวณถูกไหมว่าแต่ละคู่ไหนมันโอกาสที่มันจะฟังก์ชันแบบที่ได้ผลลัพธ์แบบที่เราต้องการเป็นเท่าไหร่มันก็คำนวณมาให้แล้วก็ต้องเอาข้อมูลมา interpret อีกทีนึงคือไอตัวที่นานคือตัวการ construct model แบบว่า in the end อะข้อมูลที่ได้ออกมามันเอาไปแอพพลายกับอะไรที่ให้คนอื่นเขาแบบ
ถ้าเกิดในเชิงในวงการพืชเฉยๆ มันก็ restrict อยู่ในคำตอบว่าแบบยีนไหนเป็นตัวควบคุมหลักของกระบวนการ pathway นี้ใช่ไหม แต่ว่าวิธีการทั้งหมดอะพวก workflow หรือว่า algorithm อะเราว่ามัน powerful มากถ้าเราเอาไปใช้กับระบบอื่นด้วย เช่น คือมันไม่ได้แปลว่าเราต้องทำแค่ในพืชอย่างเดียว สมมติเรามีคำถามคล้ายๆกันใน animal system อะไรก็ได้จะแบบ cancer ใช่ไหมคนสนใจ cancer เยอะ หรือว่ากระบวนการอะไรก็ได้ที่มันเกี่ยวข้องกับการควบคุมการเปิดปิดยีนอะซึ่งก็คือ nearly every pathway ถูกปะก็เอาไปใช้ได้ แต่ว่ามันมีcaveat อยู่ว่าไม่ใช่ว่าแบบรันปุ๊บเราได้คำตอบจบแค่นั้น เพราะว่ามันก็มีหลายเลเวลอะเหมือนสมมติมันหลุด transcript มาแล้ว transcription factor มาแล้วมันก็อาจจะเป็นแบบ post transcription post translation ก็ได้คืออันนั้นมันแค่แบบขั้นเดียวแต่ว่ามัน powerful ในสเต็ปนั้นของมันแค่นั้นเอง ก่อนหน้านี้ทำไมพี่เอมถึงสนใจพืชอะคะ นี่คำถามน่าสนใจ คือเคยมีช่วงหนึ่งที่แบบน่าจะเป็นช่วงม.ปลายอะฟีเวอร์มากรู้สึกว่าแบบพืชน่ารักแล้วก็กลัวเลือด ก็คือไม่หมอแน่ ก็เลยไม่เอาหมอ แล้วก็คิดว่าพืชนี่แหละคลีน ก็เลยมาเรียนพืช แต่ว่าเรียนไปเรียนมารู้สึกแบบมันก็มีช่วงที่เบื่อเหมือนกันก็รู้สึกว่าจริงๆชอบ computational มากกว่าคือแบบไม่มายที่จะเปลี่ยนฟิลแล้วแต่จริงๆว่ามันเป็นเมธอดมากกว่าหรือเปล่า computational มันไม่ใช่ว่าพี่ก็ยังอยู่กับเรื่องพืชอะเพียงแต่พี่แบบใช่คือตอนนี้อยู่กับพืชใช้เมธอดแต่ก็แอบคิดอยู่แต่ก็ยังไม่แน่ใจนะว่าแบบอยากย้ายฟิลแล้วยี่จำได้พี่เอมอะเคยไปแข่งแบบโอลิมปิกตอนมันนานมาแล้วเมื่อ2012เกี่ยวกับที่มาตอนนี้ไหมมันมีส่วนคือมันช่วยบ้างเหมือนแบบคือเวลาแข่งโอลิมปิกอ่ะบางประเทศมันจะแบบโคตรจริงจังบางประเทศมันก็แข่งงานเล่นๆประเทศไทยคือประเทศที่โคตรจริงจังพี่เอมเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งโอลิมปิกวิชาการสวัสดีค่ะปี2012อยากให้แนบรูปไหมคะไม่เอาดีกว่าไม่ทำร้ายกันเราไม่ทำร้ายแล้วมันบางประเทศจริงจังแล้วประเทศไทยอ่ะคือจริงจังมากมันทำให้ติวเยอะเรียนหนักคือก็เหนื่อยแหละแต่ว่าข้อดีคือเห็นภาพรวมของ biology แบบปี1ปี2ของมหาลัยอ่ะคือเหมือนเราเรียนไปแล้วตอนม.6 ทีนี้พอเวลามาเรียนเราก็เคลียร์ขึ้นว่าเราอยากทำอะไรหรือไม่ชอบอะไรแต่ว่ามันก็มีข้อเสียคือมันก็จริงๆมันก็เคลียร์พอสมควรเคมบริดจ์เป็นยังไงบ้างชอบไหมอยู่มานานขนาดนี้ชอบเมืองมากเพราะเราไม่ชอบแบบลอนดอนอย่างเงี้ยเราว่ามันพลุกพล่านไปแต่ว่ามหาลัยก็มีข้อดีข้อเสียจะไม่พูดถึงว่าระดับความเก่งคือแบบความซัพพอร์ตเรื่องอะคาเดมิกแน่นอนดีว่ามันน่าจะดีมากๆของระดับต้นๆของโลกเงี้ยแต่อยากรู้ว่าแบบว่ามันกดดันมากไหมในสภาพแวดล้อมที่ทุกคนแบบเป็นคนเก่งมากๆเราว่าตอนเรียนป.ตรีอ่ะคือสภาพแวดล้อมเพื่อนน่ะดีนะคือมันไม่ได้ competitive แบบฉันต้องเก่งกว่าเธออะไรเงี้ยคือมันเรียนด้วยกันคือประมาณว่าแบบมันเครียดทุกคนไม่รู้จะเอายังไงก็เลยต้องช่วยกันแต่ว่าเราว่าข้อเสียคือบางทีอ่ะคิดว่ามหาลัยที่แรงสูงๆเขาจะสอนดีแต่จริงๆอ่ะเราคิดผิดคือบางทีมหาลัยสูงๆอ่ะบางทีแรงสูงเพราะว่าวิจัยดีแล้วอยากแต่อาจารย์บางคนอ่ะไม่ได้อยากสอนก็มีซึ่งเป็นเรื่องคอมมอนแล้วก็แบบคือเขาก็แอดมิดเองด้วยเขาตัวเองอาจารย์เองก็พูดแบบฉันอยากทำวิจัยฉันไม่อยากสอนแล้วคืออย่างเคมบริดจ์นี่คือเป็นเพราะรีเสิร์ชหรือว่าเป็นเพราะรีเสิร์ชโอเคก็มีแบบขอเมาส์มหาลัยตัวเองก็มีอาจารย์บางทีเขาคิดว่าเพราะว่าเด็กทุกคนที่เป็นแนวคิดที่แปลกนะเราว่ามันแปลกไปเขาบอกว่าเด็กทุกคนที่เข้ามาเก่งดังนั้นสุดท้ายเวลาสอบมันต้องมีคนตกแล้วมันไม่ใช่ความผิดเขาเพราะว่าทุกคนเก่งหมดคือเราแบบไม่ใช่ไหมอ่ะคือไม่ว่าจะเก่งไม่เก่งอยู่ก็ต้องสอนไหมก็บางคนก็อาจารย์ก็แปลกๆแต่ดีๆก็มีดีมากๆก็มีชอบความแต่ละดูเนิร์ดมากเลยพูดได้ชอบความแบบตึกนี้เคยมีคนค้นพบสิ่งนี้อะไรเงี้ยคือประวัติศาสตร์คือรู้สึกเหมือนความขลังรู้สึกเวลาเดินแล้วแบบโห
ดีว่ะเขาเคยแบบเจอตรงนี้จริงๆอะไรเงี้ย อันนี้คือโหมดเนิร์ด ใช่แค่นั้นแหละ โอเค ขอบคุณพี่เอมากที่มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเที่ยวในเคมบริดจ์ต่อก็เดี๋ยวให้พี่เอมช่วยแนะนำว่าแบบไปเที่ยวที่ไหนดี แล้วก็แบบว่าเรากำลังจะกินข้าวกันด้วย โอเค บ๊ายบาย